วัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องฝน King Underscore Journey นะคะในวันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งเลยนะคะที่มีสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวฝั่งอำเภอหนองหินค่ะซึ่งเราออกจากกรุงเทพค่ะประมาณเที่ยงคืนนะคะใช้เวลาเดินทางมาถึงอำเภอหนองหินนะคะประมาณ8ชั่วโมงระยะทางนะคะก็คือ530กิโลเมตรค่ะก็บรรยากาศข้างทางก็สวยเหมือนเดิมเลยค่ะก็ทุ่งนานะคะเขียวๆเลยแล้วก็อากาศก็กำลังดีค่ะเย็นสบายไม่ได้หนาวมากไม่ได้ร้อนมากค่ะก็รับชมบรรยากาศข้างทางนะคะแล้วก็โรดทริปกันไปเลยขึ้นเขาลงเขาคือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสถานที่เที่ยวในวันนี้นะคะที่เราคัดสรรมาให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือมันจะเป็นเที่ยวเชิงชุมชนนะคะก็คือช่วยเหลือชาวบ้านในแต่ละที่นะคะที่เราพาเที่ยวก็คือทางชุมชนนะคะเขาก็จะมีรถอีแต๊กค่ะของชาวบ้านมาบริการตลอดทุกสถานที่เลยค่ะอันนี้เราก็ถึงที่แรกนะคะที่คุณหมิงเมืองไทยนะคะหรือสวนหินผางามก็คือเราก็สามารถเทียบที่จอดรถที่นี่ตรงนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเรามาจังหวัดเลยนะวันนี้ที่แรกของเราคือสวนหินผางามค่ะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นคุณหมิงเมืองไทยค่ะนี่นะนี่เดี๋ยวเราพาเดินก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบจุดให้ถ่ายรูปนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะไปขึ้นรถของชาวบ้านนะคะไปต่อข้างบนได้อีกแต่เดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้ดูก่อนนี่นะคะอันนี้เขาก็เขียนเลยว่าที่นี่คุณหมิงเมืองไทยนะคะนี่เนาะก็บรรยากาศดีนะแดดจ้าแต่คืออากาศเย็นนะเย็นๆสบายๆเจ้าถิ่นมารับนะเจ้าถิ่นมารับมาเร็วมาเจ้าถิ่นมานิ้วเจ้าถิ่นมารับนี่ใครเนี่ยรู้จักได้ไงเรารู้จักกันเหรอเรารู้จักกันเหรอฮะเรารู้จักกันเหรอครับอันนี้เราจะมาขึ้นรถนะครับรถจะเป็นรถแท็กเตอร์ชาวบ้านแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นพ่วงข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะนั่งได้ประมาณ 8-10 คนต่อรอบนี่นะคะก็จะเป็นค่าเที่ยวชมนะคะส่วนหินผางามก็จะเป็น100 บาทนะคะต่อกรุ๊ปค่ะก็คือเป็นค่าของมาคุเทนนะคะแล้วก็ส่วนค่ารถที่รถอีแต๊กของชาวบ้านนะคะก็จะคนละ30 บาทนะคะก็จะจ่ายที่คนขับรถอีกทีหนึ่งค่ะมี2เส้นทางก็คือเส้นทางแรกก็คือเราจะนั่งรถเข้าไปก่อนจากนั้นก็จะได้เดินอยู่ประมาณ500เมตรค่ะก็จะมีขึ้นเขามีมุดมีรอดไปเรื่อยๆแล้วก็จุดสุดท้ายก็จะเป็นจุดชมวิวก็คือจุดไฮไลท์น่าจะเป็นจุดเดียวกันแล้วก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือจะอ้อมไปด้านหลังจากนั้นเราก็จะได้เดินอยู่ประมาณ100เมตรค่ะถึงจุดชมวิวจุดไฮไลท์เลยเอาเดินเยอะๆดีกว่าเหมาะสำหรับกับคนไม่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะเดินเยอะๆเลยเดินเยอะๆเลยครับนี่ไงนี่พื้นเนี่ยถ้ารถก็จ่ายกับคนขับรถเลยครับ กำลังไปกันแล้วไปแล้ว
ดินเองนะ ถ้า1 กิโล300 เมตรค่ะ อ๋อ ถ้าเดินเองก็จะ1 กิโลที่เขาบอกครับ ในระยะเวลาในการเดินก็คือประมาณชั่วโมงนึง ก็คือเดินเองกันต้องเดินฝั่งนู้นทะลุเข้าไปข้างหลังวันนี้กี่รอบครับเยอะไหมครับ มีไม่ค่อยเยอะค่ะ อ๋อ วันหนึงก็เดินคนละรอบเองค่ะ ครับ จะไปเยอะอีกทีนึงก็ตอนช่วงหน้าหนาวช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ แสดงว่าช่วงปกติเขาเที่ยวกันช่วงไหนจังหวัดเลย ส่วนมากก็จะเป็นตอนช่วงหน้าหนาวจะเยอะกว่า อ๋อ หมายถึงไปธันวาเลยอะไรแบบนี้ อ๋อ ครับไปเดี๋ยวเราลงเดินกัน เราสายลุย ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะมีต้นมะข่ามงแล้วก็จะมีต้นประดู่ค่ะในตอนนี้แถบนี้จะเป็นป่าช้าเก่านะคะ อ๋อ ครับ ป่าช้าค่ะหลวงปู่ก็เลยมาปลูกต้นไม้ค่ะ อ๋อ การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติก็จะมีต้นมะข่ามงมีต้นประดู่ ครับ พวกไม้สักไม่มี ฝั่งนี้ก็ส่วนน้อยค่ะ อ๋อ เห็นทางเข้า ครับ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยก็ชอบปลูกต้นไม้ค่ะ อ๋อ แต่ก่อนหน้าแบบนี้ก็จะมีพวกเห็ดโคนเกิดนะคะ อืม ครับ ตรงนี้มีซากดึกดำบรรพ์ด้วย ที่เป็นข้อๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับหอยนางรมตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวอยู่ด้วย ตรงนี้คือหอยนางรม อันนี้ก็มี อ๋อ นี่อะไรไม่รู้ครับ ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ต่อข้าวสารเขาเรียกกัน อืม หรือว่าคดข้าวสารเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ถ้าดูจากมุมนี้ก็เหมือนกับหอยแครง อ๋อ ครับ ลักษณะของหินพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของหินปูนนะคะ อายุก็จะอยู่ประมาณ 225 ล้านปีถึง 280 ล้านปีค่ะ จะเป็นทางกรมธรณีวิทยานะคะขึ้นมาสำรวจนะคะ ครับ ก็ได้สันนิษฐานว่าหินพวกนี้เคยอยู่ใต้ท้องทะเล อืม ก็คือเปลือกโลกเราเกิดมีการเปลี่ยนแปลงค่ะทำให้ดันหินพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็มาผ่านกระบวนการผุพังนะคะ จากแผ่นดินไหวที่เราเห็นการแตกหักการพังทลายนะคะ พอเราผ่านเนินท้อแท้มาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนินล่อแร่ค่ะ รอแลเราจะเสร็จรอแลต่อเลยนะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไทยค่ะ ก็คือจะเป็นชื่อของต้นไทร ต้นไทรครับ นักบุญแห่งป่าก็คือเขาจะออกลูกออกผลให้พวกนกพวกกระรอกได้กินนะคะ แล้วก็นักฆ่าแห่งพงไพรก็คือจะกินน้ำเลี้ยงของต้นที่เขาเกาะ ส่วนช่องนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าซุ้มคารวะนะคะ ก็คือคณะเราไม่ต้องยกมือไหว้ค่ะแค่ก้มไม่ผ่านก็ถึงซุ้มคารวะ ซุ้มคารวะชื่อ เดี๋ยวนะทำไมเดินแล้วต้องถือยาดมด้วย คือยังไง เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะเข้าสู่แดนมหัศจรรย์ค่ะ เราจะผ่านก็คือเราจะมุดเข้าไปนะคะช่องเล็กๆเขาจะเรียกว่าช่องสรีระนะคะ เข้าไปแล้วก็พยายามชิดด้านซ้ายเพราะว่าซ้ายมือเราจะกว้างนะคะ ครับ ว้าว สวยงามมาก ทีนี้จะหลอดได้หรือเปล่า ต้องคลาน ด้านซ้ายมันจะเป็นโพรงกว้างๆแล้วก็เดินแบบโค้งๆตัวได้ โอ้พี่เขาไปอย่างง่ายเลยอะเรานี่ไม่ได้แน่เลย ระวังหัวแล้วก็ระวังหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวนะอ๋อมาทางชิดทางซ้าย ขามันจะเป็นโค้งให้เราแบบกว้างๆ ชึบ เลย ชึบทางซ้ายนะฝนซ้ายไว้ เห
ที่เขาเรียกว่าแดนมหัศจรรย์ก็คือภูเขามันจะแยกตัวจะไม่ให้เป็นเส้นทางเดินนะคะเขาจะแยกตัวเองเลย อ๋อเป็นช่องเลย ใช่ค่ะมันก็จะมี ม ซอกหินแต่ละซอก โอ้โหธรรมชาติ เขา สร้าง ตั้งชื่อว่าแดนมหัศจรรย์ ครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าดินแดนเป็นตะนิดตะงอ ตั้งงอครับ ผมเรียกถูกเปล่าไม่รู้ ถูกค่ะถูกเป็นตะนิดตะงอ ครับ อ๋อโอเคมาขออนุญาตถ่ายรูปกันไปแล้วขึ้นไปดูจุดชมวิวกันแดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ วันนี้คือ 11 โมงครับ อันนี้คือคุณหมิงเมืองไทยเนาะโอ้โหบรรยากาศไหม อันนี้เราก็แวะถ่ายรูปที่จุดชมวิวสักแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เดินเท้าต่อค่ะประมาณ100 เมตรก็จะถึงจุดจอดรถอีแตกนะคะ แล้วเราก็ล่องกลับค่ะ ซึ่งระหว่างทางเราก็จะเจอทุ่งหญ้านะคะ และเป็นหินรูปเต่าค่ะ ซึ่งเราก็ลงไปถ่ายรูปค่ะสวยมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะมาอีกที่นึงแล้วค่ะอันนี้เราจะไปที่น้ำตกเพียงดินค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำตกไหมเดี๋ยวเราไปเดินดูอากาศแบบชุ่มชื้นมากเลยอ่ะเราเดินลงไปดูข้างล่างนะคะว้าวโอ้น้ำเยอะอยู่นะนี่มันก็มีทางเดินให้นะคะ เดินสะดวกตอนลงไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวตอนขึ้นค่อยหอบกันอีกทีหนึ่งนี่ก็จะมีสะพานไม้ให้เดินด้วย นี่ คือแบบสวยอ่ะ อันนี้เริ่มมีทานน้ำแบบก็ต้องเดินระวังนิดนึงนี่นะเราก็แบบถ่ายกับป้ายอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นป้ายแล้วก็วิวน้ำตก สวัสดีครับ อันนี้นะครับมาถึงที่พักของเราแล้วนอนที่อินดาวนะครับ มันก็จะมีเป็นกาแฟสดด้วยนี่เนาะดาวแคมป์ปึ๊บตอนนี้เราเข้าที่พักประมาณบ่าย 2พอดีนี่ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ นี่นะคะเราก็มาถึงนอนนิ่งอิงดาวนะคะ ที่พักของเราในคืนนี้ ที่นี่เขาก็จะมีชุดหมูกระทะด้วยนะคะ ชุดละ250 บาท แล้วก็ที่พักคือรวมอาหารเช้านะคะ อันนี้หน้าฝนประมาณนี้ทานอาหารเช้าก็คือทานที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักเรานะคะ ห้องพักเราเนี่ยคืนนี้เลย คือห้องที่ไว้ดูดาวนะคะ นี่ที่พักเขาก็จะมี
เหมือนปึงน้ำกลางที่พักเนาะน่าจะพายเรือได้นะเนี่ยอากาศดีมากอะลมเย็นเนี่ยลมเย็นนี่ก็เป็นห้องหนึ่งเนาะนี่อันนี้คือที่พักของเราค่ะเนี่ยแล้วก็ถ้าไปอีกเดี๋ยวก่อนเข้าที่พักเดี๋ยวเราพาไปเดินให้ทั่วรีสอร์ทเห็นเนาะมันก็จะต้องเดินอ้อมบึงน้ำมาที่พักเราอันนี้คือที่พักเราเดี๋ยวเรามารีวิวเดี๋ยวเราขอพาชมก่อนอันนี้นะคะเขาก็จะมีเต็นท์กระโจมให้2 เต็นท์อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งในส่วนของเต็นท์2 เต็นท์เนี้ยมันก็จะมีห้องน้ำรวมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่บ้านพักเราเนี่ยก็มีสะพานให้เดินนี้ด้วยที่พักคือดีมากนี่เตรียมลงของแล้วคือห้องน้ำไม่ได้อยู่ในห้องแต่เป็นห้องน้ำส่วนตัวนี่นะคะห้องน้ำนี่ห้องพักนี่เนาะบริเวณรอบนอกที่พักเราก็ประมาณนี้แล้วเราพาไปชมข้างในชาเดคือดีมากอะแกอันนี้มันไม่ใช่แอร์แบบติดตั้งนะคะเป็นแอร์แบบแอร์เคลื่อนที่เนาะเนี่ยสามารถรูดม่านข้างบนให้ไว้ดูดาวนี่ก็จะมีของมีพัดลมแอร์เคลื่อนที่ห้องก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาชมห้องน้ำอยู่แยกจากที่พักแต่ว่าก็เป็นส่วนตัวของเรานะคะอันนี้ก็ห้องน้ำดี ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงฝน อันนี้6:21นะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งกินหมูกระทะหน้าบ้านกันกำลังรับขอบฟ้าไปแล้วนะเราก็ไปที่ภูป่าเปาะค่ะซึ่งเราก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะคะค่าขึ้นก็ประมาณคนละ60 บาทค่ะแล้วเราก็จะมานั่งรถอีแท็กของชาวบ้านนะคะมาขึ้นซึ่งเขาจะไปแวะจุดที่3ก่อนค่ะซึ่งเป็นทางขึ้นที่ไปจุดสูงสุดนะคะแล้วก็เดินเท้าอีกประมาณ300 เมตรค่ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะคะซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาเช้ามืดเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินนะคะด้านหลังเนี่ย
ก็จะเป็นวิวของฟูจิเมืองเลยนะคะ ซึ่งเหมือนภูเขาฟูจิมากๆซึ่งวันที่เรามานี่เราโชคดีมากเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบหมอกมาบังหรืออะไรเยอะค่ะทำให้เห็นทัศนียภาพได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เย้ขนาดนี้ ดูนาฬิกากี่โมง 6:12เห็นบอมเช้าแล้ว มันดีมาก ใช่อากาศดีมากแล้ววิวสวยมาก หมอกมีบ้างเนาะ แล้วก็พระอาทิตย์เหมือนแบบขึ้นมาแล้วแหละ แต่ว่าเมฆยังบังอยู่นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพ้นเมฆนะคะแบบดีอ่ะดีมากภูป่าเปาะนะคะฟูจิเมืองเลยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ โหในกล้องแทบไม่เห็น เออ หมอกมีหมอกไหลเล็กๆตรงนี้ ไม่น่ามาดูแล้ว ไกลอยู่ สุดยอดมากเลยค่ะหลังจากที่เราเดินลงมาจากจุดข้างบน เราก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ เป็นจุดชมวิวที่ 3 นะคะณภูป่าเปาะแต่อันนี้แบบแดดมันออกแล้ว ใช่ นี่คือเวลา6:37นะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้มีแต่ความเขียวอันนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างเนาะ ลงไปสุดอื่น ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วครับ มาที่ภูป่าเปาะเหมือนเดิมแหละแต่อยู่ด้านล่าง ป่าเปาะฟูจิเมืองเลยอีกจุดหนึ่ง ก็จะเห็นฟูจิชัดขึ้น แล้วก็เห็นหมอกสวยมาก มีพวกเครื่องเล่นด้วย ในทริปนี้นะคะเราก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ซึ่งเราก็ขอปิดท้ายคลิปด้วยภาพฟูจิเมืองเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าฟินมาก vacation time สุดๆ ก็คือหมอกกำลังไหลผ่านภูเขาเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ